คิดอะไรไม่ออกก็กัปตันมอร์แกนอันดับแรกก็ต้องเขียนชื่อไว้ที่ขวดเหมือนเดิมที่ร้านคอนกินตัวนี้เยอะไงทั้งลูกค้าทั้งพนักงานที่ใช้ชนแก้วกับลูกค้าเป็นประจำก็สูตรนี้เนี่ยบางทีก็มีแวะไปกินตัวอื่นแต่ก็กลับมากินกัปตันมอร์แกนเหมือนเดิมก็เรามันสายหวานตัวนี้มีความหอมวานิลารสนุ่มไม่บาดคอผสมกับโค้กเข้าไปนี่สุดใจเลยแหละโอ้เหล้านี่ดื่มง่ายอยู่แล้วผสมกับโค้กเข้าไปนี่โอ้โหบันเทิงคือมันดื่มง่ายมากดื่มเพลินเติมเรื่อยๆสูตรที่เบิ้มชงนี่ก็1ต่อ3เหล้า1โค้ก3จะใช้ช็อตเล็กช็อตใหญ่ก็แล้วแต่ดีกรีความขี้เมาน้ำมะนาว1ช้อนชาเกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัวอันนี้ขาดไม่ได้ใส่ส้มสไลด์หั่นแว่นลงไปหน่อยหอมส้มหน่อยๆโคตรอร่อยลงตัวตัวนี้ราคาดีแค่4ใบแดงหาซื้อง่ายเซเว่นมีขายลูกค้าที่ร้านก็กินเยอะนะกับตันมอร์แกนหลายคนเค้ากินแบบผสมกันแบบปกตินะพวกโซดาน้ำอะไรอย่างที่บอกเหล้าเค้าดีอยู่แล้วไปลองกันดูจะได้รู้ว่าทำไมเบิ้มถึงติดใจ